ก็ใช้ทุกวันนะคะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะคือคนเขาถามใช้อะไรหน้าดีอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เลยแบบเราก็ใช้เองจริงๆเราก็เลือกออกมาแล้วว่าตัวนี้ดีใช้ทั้งเช้าและเย็นก็เป็นครีมบำรุงถือว่าเหนื่อยนะไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยสนุกชอบเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้เองจริงๆไงแล้วเราก็อยากทำออกมาให้มันเป็นเหมือนว่าเราใช้เองด้วยก็เท่ากับว่าเขาก็ใช้ครีมเหมือนที่เราใช้นั่นแหละก็เลยเป็นชื่อครีมมีเรียเลยพอมาทำธุรกิจมันเจอ challenge อะไรหนักๆยังไงบ้างไหมคะพี่นัทบนเส้นทางธุรกิจช่วงแรกเท่านั้นเองค่ะตอนต้นนะคะถึงแม้ว่าโอเคคนจะรู้จักว่าเราแบบเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันยากเสมอแต่ว่าเราก็คิดค้นสูตรทำอะไรด้วยตัวเราเองมาประมาณเกือบ2 ปีนะคะกว่าจะออกมาเป็นครีมเนี่ยมันใช้เวลาตรงนี้แก้แล้วแก้อีกจนมันลงตัวที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นครีมแล้วหลังจากนั้นมันก็ให้วันเวลามันทำงานคือนัดก็ไม่ได้แบบตุ้มต้ามมาขายแบบโหคือมันค่อยเป็นค่อยไปให้คนค่อยๆแบบรับรู้แล้วก็บอกปากต่อปากว่ามันใช้แล้วมันเป็นยังไงต้องให้คนใช้เป็นคนตัดสินแต่เราเองมีหน้าที่คือเราใช้จริงแล้วเราก็ไม่ได้แบบเอาตรงแล้วก็ไม่ได้แบบโปรโมทจัดมากเนาะรีวิวทุกวันเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้จริงด้วยตัวเองจริงๆอันนี้คือก็แฮปปี้มากลุยธุรกิจขนาดนี้ก็คืองานการบันเทิงก็เลยต้องไม่ค่ะก็ไม่ได้ทิ้งอะไรก็คือนัดก็ค่อยๆแบบคือก็ต้องดูด้วยนะว่าอันไหนที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยอย่างปีหน้าก็มีโครงการทำอะไรอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้แบบจะเร็วๆนี้น่าจะอีกสักประมาณต้นปีหน้าถึงจะมีมันมีค่ะจริงๆก็อยากเล่นแบบคือบางคนถามไม่เล่นละครหรออะไรเงี้ยอยากดูละครก็ถ้ามีซีรีส์ละครที่น่าสนใจก็โอเคคือที่ผ่านมามีติดต่อมานะแต่จะแบบไม่ค่อยเหมาะกับเรารู้สึกว่ามันแรงไปนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะแบบมันดูแล้วมันยังไม่ใช่เราเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะว่าต้องแบบใช้เวลาไม่เยอะอะไรหรือเปล่าเพราะหลายคนแบบอยากไปโฟกัสอย่างอื่นด้วยเลยไม่อยากใช้เวลาก็มีส่วนแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์ที่มันแบบไม่ได้ยาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบหรือหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยโปรเจกต์ที่มันไม่ได้อย่างซีรีส์นะก็เคยรับมาแบบ4 ตอนอะไรเงี้ยหรือแบบ10 กว่าตอนแล้ว20-30 วันอะไรเงี้ยโอเคอย่างนั้นได้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะก็มีคุณแม่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่ก็มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นแล้วก็คิดว่าอยากจะทำอะไรอย่างอื่นด้วยแต่ก็ในวงการก็ยังไม่ทิ้งปีหน้ามีได้เห็นในงานวงการนี้แหละค่ะแต่ยังตอบไม่ได้มันก็จะมีแต่ต้องรอปีหน้าต้องเลือกไงบ้างกับการรับละครหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือถ้าเป็นแบบคือดราม่าที่แบบผัวเมียตบอะไรคือจะไม่ค่อยฟิลอะไรแบบนี้คือดูได้นะเราก็ดูแต่ว่าให้ไปเล่นก็อาจจะแบบมันยังไม่ยังไงก็ไม่ถนัดอะไรไม่เอาเลยใช่ไหมคือเล่นได้ค่ะแต่อาจถ้าเป็นสมมุติเช่นบทโรคจิตสมมุติหรือแบบบทที่มันเป็นแบบกุ๊กกิ๊กอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูเป็นเกาหลีดูอะไรที่มันดูแล้วแบบอยู่แล้วยิ้มหรือว่าดูแล้วแบบเฮ้ยเราได้แสดงความสามารถได้ท้าทายจริงๆอย่างเงี้ยหรือบทแบบเล่นหนังหรือเป็นผีเป็นอะไรก็ได้คือแต่ขอให้มันแบบว่าอยากเล่นจังเลยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมีคนติดต่อมาในพวกแบบว่าบทแบบนี่ค่ะมีมันเพราะมันเป็นตบตีผมเนี่ยเราก็เลยแบบไม่เอาเหมือนตอนคลับไฟเดย์ที่นั่นเล่นเป็นพี่หมูพี่เว็บซี่อย่างเงี้ยค่ะที่เล่นเป็นแบบกลับไปเป็นเหมือนเด็กอายุ6 ขวบ7 ขวบอ่ะมันท้าทายอย่างนั้นอ่ะแต่มันถามว่าผมมันเป็นละครซีรีส์ที่ดังไหมไม่แต่คนดูแล้วอมยิ้มคนดูแล้วเขารู้สึกมันประทับใจแล้วเราเองเรารู้สึกมันท้าทายอะไรอย่างเงี้ยสร้างพลังบวกแล้วก็อาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบเปรี้ยวๆเก๋ๆแบบอาจจะเป็นแบบรักต่างวัยอะไรขึ้นมาหรือสมมุติอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแต่ยังไม่ต้องถึงขนาดแบบบางคนบอกอุ้ยไม่รับหรือบทแม่บทอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องดูว่าแม่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่สมัยใหม่แม่แล้วยังดูดีหรือแบบเล่นเป็นแม่ผู้เฒ่าเลยก็อะไรอยู่ใช่คือเราก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยเราก็คิดว่าจริงๆถ้าเป็นนักแสดงรับได้หลายบทอยู่แล้วแต่ขอให้มันถูกใจโดยองค์รวมทั้งเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ซีเรียสว่าถ้าวันหนึ่งต้องมารับบทแม่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่แต่ว่าจะเป็นแม่ที่แบบเท่หรือแม่ที่แบบเป็นตัวสำคัญของเรื่องหรืออย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆนัทมองว่าจริงๆคนไทยอ่ะไม่รู้นะถ้าเป็นแบบซีรีส์หนังฝรั่งเนี่ยคือเขายังแบบอายุ50เขายังเปรี้ยวได้อยู่ยังเล่นเป็นแบบมาริฟิเซนต์เล่นเป็นอะไรที่แฟนตาซีคือมันได้อะแต่ว่าต้องไม่มีกรอบแต่ว่าเราเองต่างหากว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนที่มันเหมาะถ้ามันเหมาะเราก็ยินดีเลยอะไรเงี้ยมีส่วนเหรอคือแอนไม่ค่ะอย่าไปทำงานด้วยกันเลยเพื่อนเดี๋ยวตีกันไม่หรอกคือเขาก็ดีของเขาอยู่แล้วไงคะนัทว่าจริงๆก็เก่งกันไปคนละทางใช่ไหมคะอย่างนัทก็อาจจะปีหน้าไม่รู้ถ้ามีละครเวทีก็เล่นอะไรเงี้ยคือถ้ามันมีอ่ะมันทำได้หมดแหละงานที่ในวงการเรารักหมดค่ะแอนมีชวนแอนมีให้ไปภาคนิดเดียวไปภาคเสียงเรื่องที่แล้วนะเป็นแบบเป็นเสียงเป็นจริงจัง
ไม่เห็นนางติดต่อเลยอะค่ะ กล้องไหนคะไม่แล้วค่ะอ๋อแหมได้สิทำได้คือละครยังเล่นได้อยู่ แต่ยังแบบขอดูที่มันแบบอุ้ยถ้าบทมาเป๊ะแล้วเล่นได้ก็จะเล่นค่ะ อย่างงานผู้จัดเองเหรอคะพี่นัทยัง งานผู้จัดเหรอคะ ไม่ได้ยังไงคะ ไม่ค่ะคือจริงๆก็เคยผ่านประสบการณ์มาบ้าง แต่ว่าเอาจริงๆอะมันไม่ใช่ทางเราโดยตรงนะคะ เอาจริง ๆ แต่ว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ถ้ามันอนาคตก็ถ้าทำมีให้ทำแล้วเราแบบพร้อมจริงๆ แล้วก็มีความแข็งแรงจริงๆในรอบด้านก็อาจจะทำแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นโจทย์แรกที่เราจะทำตอนนี้ แต่ว่าที่ผ่านประสบการณ์มาก็คือแบบรู้สึกว่ายังไม่ใช่ตัวเอง คือทำได้ค่ะ แต่ว่ามันทุกอย่างมันก็อยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าในอนาคตถ้ามันมีแล้วดี ทุกอย่างพร้อมก็อาจจะทำอันนี้แบบไม่อยากไปบอกว่าไม่ทำค่ะแล้วมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็กลางๆไว้ก่อนถ้ามีโอกาสนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โจทย์แรกที่เราจะเลือกทำนะตอนนี้ค่ะ มันก็ผู้จัดก็เหนื่อยนะ เข้าใจผู้จัดหลายๆคนเลยค่ะ พี่นัทอย่างล่าสุดพี่อ้ำบอกว่าถ้า10 ปีพยายามแล้วไม่มีน้องก็อาจจะหยุดแล้วอย่างนี้ เอาจ คือเป็นการ ริ ต ง กลงกันหรือ ๆเอาจริงๆนะก็คือพยายามมาโดยตลอดนะคะ พอพยายามแล้วพอมันก็มีความคาดหวังแล้วก็มีความแบบตั้งใจมากๆ แล้วพอมันผิดหวังหลายๆครั้งมันก็เฮิร์ตเนาะเสร็จแล้วพอมาปีเนี้ยคือบังเอิญว่าสูญเสียคุณแม่ด้วย แล้วก็ตอนไปทำน้องก็เสียน้องด้วยไม่ถึงไม่ได้เสียน้องคือไม่ติดพอไม่ติดมันก็เลยเฟลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการสูญเสียหรือว่าการที่ความอยากมีอยากเป็นอยากอะไรเงี้ยอยากเป็นแม่คนอยากมีลูกความอยากมันเลยทำให้เราทุกข์คราวนี้พอเราไม่อยากปุ๊บมันไม่ทุกข์อ่ะพอมันไม่ทุกข์ปุ๊บแล้วเรามีแบบอยากมีฟ้าโปรดหรือว่ามีแบบหลานๆหลายคนปุ๊บเรารู้สึกไม่ต้องรับผิดชอบแล้วเราก็เหมือนรู้สึกว่าตื่นเช้ามาเราไม่ต้องแบบมาให้นมตอนตี 3ต้องอะไรแบบตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไปต่างจังหวัดอยากไปทำบุญเราก็ได้ไปเราไม่ต้องห่วงเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกด้วยวัยตอนนี้เรามันเหมือนรีเฟรชนัดอีกทีหนึ่งรีเฟรชว่าเอาล่ะคือแฮปปี้กับความที่ไม่มีนะตอนเนี้ยแล้วมันมีความสุขจังเลยอะค่ะมันมีความสุขกว่าตอนที่เราอยากมากๆด้วยซ้ำ คือรู้ว่าตอนนี้คือ อิสระชีวิตมีความสุขไม่ใช่อย่า ปล่อย เลยมีความสุขกับวันนี้เลยว่าถ้าไม่มีเนี่ยจะมีความสุขในแบบที่ไม่มีแล้วก็มีความสุขจริง ๆ ด้วยไม่ใช่แบบว่าแอปสุขไม่ใช่ แต่ยัง นะ แต่ก็คือยังไม่ทิ้งว่าแบบว่าไม่อยากมี แต่เอาจริงๆนะเริ่มแบบไม่ค่อยอยากแล้วอะเอาตรงหมายถึงไม่ใช่ไม่ค่อยอยากเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีก็ได้แล้วอะนั่นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะมันอิสระจังเลยอะชีวิตมีความสุขแล้วก็อิสระจริงๆ แต่ นะ ก็คือไม่คิดจะไปแบบพึ่งแพทย์แล้ว ไม่ค่ะเพราะว่าจริง ๆ เราก็มีปัญหาเรื่องเนื้องอกอยู่ยังมีนั้นยังไม่ได้ตัดออก แล้วก็มันก็คงยังอยู่ของมันไปอะเนาะแต่ว่าเราก็ไปตัดออกมันก็ไม่ค่อยมีคนไม่ให้เห็นด้วยเท่าไหร่ว่าถ้าเอาออกมันก็จะแบบมันอาจจะเกิดขึ้นใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กับมันได้อะไรอย่าง แล้ว เงี้ย มันไม่มีผลเหรอคะในการที่โยง ไม่มี ค้างไว้ ก็ถ้ามีก็ไม่เป็นไรไงคะคือเราก็ดูแลสุขภาพเราให้มันแบบไม่กินอะไรที่ไม่ไปกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องดู มัน แล ไม่ได้อันตรายใช่ไหม ไม่อันตรายค่ะไม่ได้อันตราย ต้องดูแลไงบ้างครับ ก็ออกกำลังกายไม่เครียดทานอาหารที่ดี ไม่ทานอะไรที่มันไปเร่งพวกโปรตีนพวกซีสต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องคอยเช็คตลอดใช่ไหมครับ ก็เช็คค่ะเช็คเดี๋ยวต้นปีก็ไปเช็คอีกอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรนะคะจริง ๆ แล้วเนี่ยเอาจริงสุขภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ไม่โอเคเลย แต่เพียงแต่ว่าใจอ่ะนัดว่าใจสำคัญ แล้วก็ตอนเนี้ยนัดอยู่ในภาวะที่ไม่เครียดแล้วเหมือนเมื่อก่อนอาจจะมีเครียดไม่รู้ตัวแบบพอคนถามเยอะๆเมื่อไหร่มีก็อาจจะนิดนึงว่าแบบไม่รู้จะตอบว่าเมื่อไหร่มาลืนมั้งคะเลือดหน้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหมคะแต่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะแบบก็สบายดีเนาะแบบอิสระจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัยด้วยอาจจะแบบไม่ได้มีแล้วมันจะอาจจะแบบทำให้เราอาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะอะค่ะ นี่ก็ธรรมชาติ แฮปปี้ใช่ขอบคุณนะคะ